บานนาตอนนี้พ่อเมียเอ้ยก่อนสิไก่รอกกันนี้กะบอกเมียรออย่างแล้วเสียเทียมพร้อมดอกซ้อนสวงอานิสงส์เด้อส่วนนี้ให้ไปสิมาสองทางอินดาให้แก่ดวงวิญญาณเมียเมียคำปวนน้ำมนต์ล้างเมียทองขันเหล่าโบเจ้าพูดตายนอกไปนั้นมาสาเดิมมาเอาบุญไปจ้างยาวขึ้นเมืองถึงสวรรค์เอาไปฟังนรกให้มนพีถ้าไหลมามาสาเดิมมาเอาบุญโนไปจ้างโยบ้านอ่านโอ้ยังพ่อเมียคำปูนนางทองขันจ้างให้เพิ่นดอกพาไปเมืองปีมันผ่านฝ่าไปคอยอายุสวรรค์ว่ามาเด้พ่อเมียเอ้ยแต่เจ้าตายโน้หายนากะยาเจ้าถูกไฟเผาย่างจุดจิตเหลือตั้งแต่อาทิตย์ละเมียเต้านอทายเจ้าพอให้มวนลูกเต่าหลานหน่อยได้ลำเย็นบาดบ้านเพื่อไปให้กะยังเต่ามาพ่อเมียบาดบ้านเพื่อไปเฮ็ดนาพ่อเมียเอ้ยบาดบ้านเพิ่นไปนากันยังหูเต้าลายามเจ้าตายลบไปแล้วอยู่ใส่โลมีสิทธิ์มีพอมีเมียคำปูนนางทอง
เคลื่อนคอยนี่ลูกหลานน้องคอยมือนั่นมือนี้เมียนคอยแล้วกับเบาได้เฮลาแต่หน้าน้องเมียเอ้ยเฮียเหลือแต่หน้าน้องอายจากเจ้าน้องไปใส่คำแล้วลงกะโคงมีโหลดฮิตเฮียบ่มีเป็นลูกสาวเตียงผ้าเป็นลูกสาวเตียงผ้าเป็นลูกสายเข็มพระสงฆ์ท่านให้มีปัจจัยได้น้อมส่งอานิสงส์ขันส่วนนี้ให้ไปสิว่าทรงทางให้แก่ดวงวิญญาณพอมีแม่คำปวนลานางทองขันคอยนิดแล้วกับว่ามาสาเดินพ่อเมียเอ้ยให้เจ้ามาล้อเอาทอนมีทางหมอนพร้อมสาดเสื้อปัจจัยโน้พำพร้อมเกินควานเจ้าให้เต้ามาโอ้ความตายแม่น่าเลยจะเขียนข้าอยู่กันมาหลาย10 ปีมีสุขสันต์มาจุรามาพระทานให้จากกันโอ้วันยังบ้านอยู่คู่เชยชมลมจ้าช่วยพาข่าวนี้เธอจงบังเกิดถึงทางที่ห่วงหาบอกด้วยนะว่าลูกนะยังคิดถึงทุกเวลาซึ่งตรึงตราในสวงอกเปี่ยมล้นคุณลาพ่อเมียแม่คำปนลาน้ำบุญลา
ละนางทองขันเหล่าบงขันเจ้าอยู่ภาคพื้นให้เจ้าอวยขึ้นกาอย่าได้ไปไล่รับดอกที่บุญอยู่ทางนี้พอรานี้อยู่ทางใต้ไขประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณละพอมีแม่คำปุ่นนางทองขันคอยนี่ให้เล่าเฝ้าดอกดาวมาแล้วจังป่ามาสาพ่อแม่เอ้ยขันเดือนเมื่อให้เจ้าขี่ม้าสับมาเด้อขันเดือนดำให้เจ้าขี่ม้าพายกายน้ำนมดอกใบใบขันเปลี่ยนมาแต่ทิศใต้อยากหาพื้นดอกแผ่นดินเมื่อนี้ญาติพี่น้องลูกหลานข้าวมาหมัวญาติกาบงบ้านกะเล่าขานยังพอละมาสาพ่อแม่เอ้ยมาตามเสียงเลือของเทศเชิญดวงวิญญาณเพิ่นตีทรงห้องตีดังมงหากได้ยินแล้วนั้นวิญญาณเจ้าให้ตาวมาดวงเอ้ยดวงวิญญาณทั้งหลายแม่นกี่ปีกี่เดือนจะหวังมาเถิดน้องให้บารับเอาบุญญาไปสถิตเมืองฟ้าสถานญาติอยู่หลังตั้งใจให้ถึงเจ้าอย่าโศกเศร้าเสียใจให้หมนมองมาเถิดน้องมารับไปทิพย์เรื่องรองดวงจิตห้องรักีสุขีคือสาธุเด้อ
พ่อแม่เอ้ยลาบาสาเด้อเมื่อนี่น้องญาติพี่น้องเพื่อได้เตรียมเอาฝ่ายไม่ค้ามเคียงข้าพวกเอาขวัญพวกเอาดวงวิญญาณพ่อแม่เจ้ากะนอนน้ำสาก่อนพ่อแม่เอ้ยขันเมียนมืออื่นเศร้าสาเดียวจังค่อยไปใจเย็นยินก็หากได้คอยถากเมื่อเดียวฉลองเมื่อแล้วนี่ลูกหลานน้องไปจ้างหมอน้ำก่อนสิ่งมาไว้ให้เจ้าเมืองพ่อแม่เอ้ยมืออื่นเศร้าสาแล้วจังค่อยไปสาธุเด้อถ้ามีชาติหน้าอนาคตชาติใหม่ให้ได้มาบกพอยมารวมร่วมสกุลสำหรับชาตินั้นก็ได้ร่วมสกุลโกพยากรรมได้โยเอาเจ้าไปนอกไกลเลยขอให้มียังเกี่ยวมารับเอาดวงวิญญาณให้น้ำสวนให้น้ำสูงเนี่ยขึ้นสวรรค์ทองไปโยงสูงพระสูงขันลูกเต้าโบมาเฝ้าปรารถนาใส่ห้อง